จ๊ะเอข้าวหอมกับพี่นับตังใช่ไหมโอ้อยู่ด้วยกันเนาะอยู่ด้วยกันได้นะแต่พี่นับตังจะหาแต่ทางออกเลยเว้ยเอ๊ะไหนนับตังไหนน้องนับตังน้องอ๋อน้องนี่เนี่ยน้องข้าวหอมข้าวหอมอันนี้นับตังน้องนับตังข้าวหอมอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะห้ามกัดกันล่ะเดี๋ยวดิพี่เขาน้องมาหาพี่เลยน้องมาหาพี่เลย